พิ่งเริ่มต้นเลี้ยงแคคตัสจะรดน้ำยังไงดีคอนเซปต์ก็คือเราจะไม่ได้รดน้ำทุกวันนะคะเราจะรดน้ำเมื่อดินแห้งเท่านั้นไม่เหมือนต้นไม้ชนิดอื่นนะคะวิธีการที่เราจะรู้ว่าดินแห้งไหมก็ใช้ไม้ปลายแหลมแบบนี้จิ้มลงไปข้างกระถางค่ะจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราก็จะดึงขึ้นมาแล้วสังเกตดูว่าดินที่ติดไม้ขึ้นมารดทุกวันเหมือนไม้ปกตินะคะทำไมจะต้องรดน้ำเมื่อดินแห้งคำตอบก็คือสภาพอากาศของแต่ละบ้านนะคะแตกต่างกันไปแล้วก็ความโปร่งของดินแต่ละคนนะคะแต่ละบ้านที่ใช้ก็แตกต่างกันไปบางบ้านนะคะอาจจะได้รับแดด 7-8 ชั่วโมงต่อวันแต่บางบ้านอาจจะได้รับแดดแค่ 3-4 ชั่วโมงนะคะเพราะฉะนั้นดินเนี่ยจะแห้งไม่เหมือนกันนะคะฤดูกาลก็สำคัญเหมือนกันค่ะถ้าเป็นฤดูฝนนะคะความชื้นจะเยอะกว่าเพราะฉะนั้นบางครั้งนะคะ2 อาทิตย์เนี่ยเราถึงจะได้รดน้ำสัก1 ครั้งค่ะถ้าเป็นฤดูร้อนนะคะก็สัก5 วันเนี่ยสามารถรดน้ำได้เลยเพราะว่าดินจะแห้งไวที่สุดในฤดูนี้ค่ะคำแนะนำส่วนตัวของนกนะคะแคคตัสที่เป็นต้นปกติไม่ได้เพิ่งเปลี่ยนดินมาใหม่ๆไม่ได้เป็นแคคตัสที่เพิ่งชำหน่อเนี่ยสามารถรดน้ำให้ชุ่มได้เลยค่ะต่อครั้งหนึ่งนะคะเช่นต้นนี้ยิมโนดินแห้งดีก็รดให้ชุ่มๆไปเลยค่ะแนะนำว่าไม่ควรที่จะฉีดด้วยฟอกกี้นะคะเพราะว่าแคคตัสอาจจะได้รับน้ำไม่เพียงพอแต่ถ้าใช้ฟอกกี้ก็ต้องฉีดให้เยอะหน่อยค่ะสำหรับไม้ที่เพิ่งชำหน่อนะคะเราไม่ควรที่จะรดน้ำให้ชุ่มกระถางเพราะว่ารากเขายังเดินไม่ดีพอค่ะถ้าเรารดให้ชุ่มเกินไปจะทำให้เสี่ยงต่อการเน่าได้เพราะฉะนั้นรดแค่พอผ่านๆค่ะแค่ให้ชุ่มตรงหน้าดินพอนะคะและสำหรับต้นไม้ที่เพิ่งเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางใหม่ๆนะคะก็ไม่ควรที่จะรดน้ำให้ชุ่มรดแค่พอเปียกหน้าดินพอค่ะคอนเซปต์ก็คล้ายๆกับไม้ชำหน่อค่ะแต่อาจจะเพิ่มปริมาณน้ำให้มากกว่าเล็กน้อยนะคะ2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ 4 อาทิตย์ขึ้นไปเราก็ค่อยๆขยับเพิ่มน้ำขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ
สัก 2-3 เดือน เราถึงจะสามารถรดน้ำได้เหมือนกับต้นปกตินะคะสำหรับไม้ที่เพิ่งเปลี่ยนกระถางแล้วก็ไม้ชำหน่อการรดน้ำไม้กราฟนะคะอันนี้ไม่ต้องกังวลส่วนตัวนกเองเนี่ยนกรดทุกๆ3 วันได้เลยค่ะไม่ต้องรอให้ดินแห้งนะคะวิธีการรดก็รดให้ชุ่มไปเลยนะคะรด 2-3 วันรดทีเพราะว่าต้องรดถี่กว่าตอกราฟเนี่ยจะมีระบบรากที่ทนทานแล้วก็หากินได้เก่งกว่าแคคตัสเล็กค่ะเพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์แนะนำบอกนกมาได้ใต้คลิปได้เลยนะคะหรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกนกมาได้เช่นกันค่ะนกขอฝากให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube วิชุรดาการ์เด้นเพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะหรือจะเข้าไปทักทายพูดคุยกับนกได้ที่ Facebook วิชุรดาการ์เด้นได้เลยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ